เอาแค่เสียงลมไม่มีออกอ่ะฮะเรามาดูครับวันนี้S3มะนาวลายโหดครับปากกระโดดงี้ปากกระโดดดิปากกระโดดตึ๊บอะไรอ้าวเดี๋ยวไปไต่ไปได้อย่างนี้เลยมือตึงนะครับมาแล้วครับมือตึงครับมาครับมือตึงมันจะให้รู้จักรถไว้ไว้ไว้แล้วเมื่อกี้ไว้นั่นแหละไว้ เ
เร่งตึ๊ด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 ถอยหลังตอดถอยหลังตอดนั่นแหละนั่นแหละโอ้ยโอ้ยรถใหม่เนี่ยขับใจฮะนี่อะไรฮะเนินนี้ตรงทีเดียวนะตอนออกตรงนั้นอ่ะอ๋อเจิมแล้วของแท้
ายนี้ลายที่บอกว่าถ้าจบลายนี้นะไปแข่งได้ทั่วประเทศไทยผมได้คุณไปแข่งทั่วประเทศไทยเลยลายนี้จบลายนี้ได้เจิมแล้ว1 ทีแล้วเจิมแล้วทีนี้ขับดีละเดี๋ยวจ๊อบต้องเปิดให้มันหรือเอาหน้ามองหน้าไปตรงมันก็นี่ได้แล้วให้ไม่ให้ล้อหลังมันโดนหินเนี่ยให้มันพุ่งแล้วเราค่อยอ้อมฮะรถใหม่ไม่คุ้นด้วยหักล้อหน้าอย่างนี้เลยหักด้านหลังไว้ขนาดกูว่ายัง2 เทคเลยแต่เทค 2ก็ไม่ได้ลากไม้น่ะปกถ้าไม่ลากไม้ก็คือจบมันอ่ะลื่นมันนี่มาก็ลื่นแล้วฮะไม่ใช่หรอกรถมึงเบานี่เคเล็กไปกินทุกคันมึงไม่ได้หลิวครับร้อยตลอดทางแล้วน่ะไม่ว่าแต่มึงไม่ได้หลิวอ่ะเดี๋ยวงัดจะตั้งสวยนั่นแหละสวยสวยแล้วไปเจิมแล้วมันจะขึ้นหนีหรือเปล่าตอบคำเสียงก็ต้องมานี่เฮ้ยลงมานี่เขาบอกว่าตัดลายสวยแต่เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าขาไม่ผิดถ้าไม่แผ่นดินหายนะมันไปได้เลยน่ะอันนี้แผ่นดินหายอย่าเลยดังแน่นอยู่แล้วเราต้องมึงเขียนขึ้นไปนี่รถมึงซุปเปอร์คัพต้องเขียนขึ้นไปนี่แล้วมึงหักกันไปนี่ถ้ามึงคือดันไม่ไหวหรอกมึงเขียนมันเป็นฟันปลา